วันนี้ผมจะมารีวิวโมดูลสวิตช์สัมผัส TTP223 และการนำไปใช้งานเพื่อเปิดปิดหลอดไฟสวัสดีครับพบกับผมในช่องจัก DIY นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวโมดูลสวิตช์สัมผัส TTP223 ที่ผมเพิ่งซื้อมาจากออนไลน์ราคาตัวละ9 บาทนะครับไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่ารีวิวได้หรือเปล่าคือผมซื้อโมดูลตัวนี้มาเพื่อใช้งานแต่ยังไม่เคยใช้งานมาก่อนก็เลยมาศึกษาวิธีการใช้งานก่อนนะครับเราไปดูสเปคกันก่อนนะครับโมดูลตัวนี้เป็น Single Channel นะครับก็คือ1โมดูลจะให้ได้เพียง1 Output เท่านั้นหากต้องการใช้งานมากกว่า1 Output ก็ต้องใช้โมดูลสวิตช์สัมผัสมากกว่า1ตัวตามจำนวนที่เราต้องการนะครับสเปคต่อไปคือ Self Locking ก็คือโมดูลสวิตช์สัมผัสตัวนี้จะมีโหมดการทำงานเมื่อถูกกด1ครั้งสถานะของ Output จะเปลี่ยนและค้างสถานะไว้จนกว่าจะถูกกดอีก1ครั้งนะครับจากโหมดการทำงานโหมดนี้ทำให้เราสามารถนำโมดูลสวิตช์สัมผัสตัวนี้มาใช้สำหรับเปิดปิดหลอดไฟได้นั่นเองเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะลองต่อใช้งานดูนะครับสเปคตัวถัดไปคือขนาดโมดูลตัวนี้มีขนาด 15x11 มิลลิเมตรก็มีขนาดพอๆกับปลายนิ้วมือของเรานะครับในส่วนของไฟเลี้ยงโมดูลตัวนี้รองรับไฟเลี้ยงตั้งแต่ 2.5 ถึง 5.5 โวลต์นะครับในส่วนถัดไปคือ Trigger Setting Mode 1 คือ Short 0 คือ No Short คือบนบอร์ดจะมี Jumper A และ B ไว้ให้เราเลือกโหมดการทำงานของโมดูลตามนี้นะครับโหมดแรกคือ A B เท่ากับ 00 คือไม่มีการจัมป์ทั้งขา A และขา B ไปที่ VCC นะครับตัวนี้เป็นค่า Default หรือเป็นค่าเริ่มต้นที่ได้มาตั้งแต่ซื้อมาเลยนะครับโหมดนี้จะให้ Output เป็นแบบ No Lock Active High ก็คือเมื่อมีการกดปุ่มขา Output ก็จะมีแรงดันเท่ากับแรงดันไฟเลี้ยงนะครับถ้าเราป้อนไฟเลี้ยง 3.3 โวลต์ก็จะได้ Output เป็น 3.3 โวลต์ถ้าเราป้อนไฟเลี้ยง 5 โวลต์ก็จะได้แรงดัน Output เป็น 5 โวลต์นะครับซึ่งในการรีวิวนี้ผมป้อนไฟเลี้ยง 5 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้น Output ที่ผมได้ก็จะเป็น 5 โวลต์นะครับโหมดนี้จะไม่มีการค้าง Output ไว้หลังจากที่เราปล่อยมือ Output ก็จะเปลี่ยนเป็น 0 โวลต์ด้วยนะครับผมจะทดลองการทำงานของโหมดนี้โดยการต่อตัวต้านทานกับ LED ที่บอร์ดทดลองนะครับการต่อ LED เข้าโมดูลสวิตช์สัมผัสผมจะต่อแบบซิงค์นะครับก็คือ LED จะติดเมื่อ Output ของโมดูลเป็น 0 โวลต์และ LED จะดับเมื่อ Output ของโมดูลเป็น 5 โวลต์นะครับเมื่อต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วและจ่ายไฟ 5 โวลต์เข้ามาตอนนี้จะเห็นว่า LED นั้นติดอยู่นะครับเนื่องจากว่า Output ของโมดูลสวิตช์สัมผัสนั้นเป็น 0 โวลต์นะครับเมื่อลองแตะไปที่ปุ่มจะเห็นว่า LED จะดับไปเนื่องจาก Output ของโมดูลสวิตช์สัมผัสนั้นเปลี่ยนเป็น 5 โวลต์ตามโหมดการทำงานที่เราเลือกไว้นะครับและเมื่อปล่อยมือ LED ก็จะกลับมาติดอีกครั้งโดยไม่มีการค้างสถานะ LED ดับไว้นะครับต่อไปจะเป็นโหมดที่ 2 AB เท่ากับ 01คือจะมีการจัมป์ขา B ไปที่ VTC 5 โวลต์นะครับโหมดนี้เมื่อมีการกดปุ่มโมดูลจะเปลี่ยนสถานะของ Output จาก 0 โวลต์เป็น 5 โวลต์และค้างสถานะไว้ที่ 5 โวลต์จนกว่าจะมีการกดปุ่มอีกครั้งโมดูลจึงจะเปลี่ยนสถานะของ Output จาก 5 โวลต์เป็น 0 โวลต์และค้างสถานะนี้ไว้จนกว่าจะมีการกดครั้งถัดไปนะครับเรามาทดสอบการทำงานในโหมดนี้กันครับเมื่อจ่ายไฟจะเห็นว่า LED นั้นติดขึ้นมาแสดงว่า Output จากโมดูลเป็น 0 โวลต์นะครับเมื่อกดปุ่ม LED จะดับและเมื่อปล่อยมือ LED ก็ยังดับต่อไปจนกว่าจะมีการกดอีกครั้ง LED จึงจะติดขึ้นมานะครับการทำงานในลักษณะที่สลับกันไปมาแบบนี้เราจะเรียกว่าการท็อกเกิลนะครับโหมดต่อไปเป็นโหมดที่ 3 AB เท่ากับ 10คือจะมีการจัมป์ขา A ไปที่ VCC 5 โวลต์และปล่อยขา B ลอยไว้โหมดนี้จะให้ Output เป็นแบบ No Lock Active Low ครับคือจะทำงานคล้ายกับโหมดแรกแต่จะกลับสถานะของ Output ตอนโดนกดเป็น 0 โวลต์และสภาวะปกติ Output จะเป็น 5 โวลต์ครับเรามาทดสอบการทำงานกันครับจากการทดลองจะเห็นว่าโหมดนี้มีการทำงานสลับกันกับโหมดแรกนะครับและโหมดสุดท้ายคือโหมดที่ 4 AB เท่ากับ 11คือจะมีการจัมป์ขาทั้ง A และ B ไปที่ VCC 5 โวลต์โหมดนี้จะทำงานคล้ายกับโหมดที่ 2คือเมื่อโดนกดจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะของ Outputและมีการค้างสถานะของ Output ไว้จนกว่าจะมีการกดอีกครั้งสถานะของ Output จึงจะเปลี่ยนและค้างสถานะไปจนกว่าจะมีการกดครั้งถัดไปนะครับในการทำงานโหมดที่ 2 กับโหมดที่ 4 จะมีการทำงานเหมือนกันนะครับคือเมื่อมีการกดปุ่มโมดูลจะเปลี่ยนสถานะของ Output และค้างสถานะไว้แต่จะแตกต่างกันแค่จุดเดียวคือสถานะตอนเริ่มต้นโหมดที่ 2 จะเป็น 0 โวลต์แต่โหมดที่ 4 จะเป็น 5 โวลต์อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าวงจรที่เราออกแบบนั้นจะเหมาะสมกับการใช้งานโมดูลสวิตช์สัมผัสในโหมดไหนก็ให้เลือกใช้งานให้เหมาะสมนะครับ
ไปดูการทำงานในโหมดที่ 4 กันครับในส่วนของตัวอย่างที่ผมทดลองทำในวันนี้ก็คือผมจะใช้โมดูลสวิตช์สัมผัสตัวนี้ในการควบคุมโมดูลรีเลย์5โวลต์เพื่อเปิดปิดหลอดไฟ220โวลต์นะครับซึ่งจากการออกแบบโมดูลรีเลย์ตัวนี้ Active Low นะครับคือรีเลย์จะทำงานเมื่อ Input ที่สั่งงานเป็น0โวลต์และหยุดทำงานเมื่อ Input เป็น5โวลต์นะครับดังนั้นผมจะเลือกใช้งานโมดูลสวิตช์สัมผัสในโหมดที่4นะครับเนื่องจากผมต้องการให้สถานะเริ่มต้นของ Output ของโมดูลสวิตช์สัมผัสเป็น5โวลต์ซึ่งจะทำให้รีเลย์ไม่ทำงานหรือปิดหลอดไฟอยู่นั่นเองนะครับเมื่อผมกดสวิตช์1ครั้งหลอดไฟจะติดและค้างสถานะตรงนี้ไว้จนกว่าจะมีการกดอีกครั้งหลอดไฟจึงจะดับนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจการทำงานของโมดูลสวิตช์สัมผัสตัวนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ